สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำบีฟรันดังสไตล์หนูชาแนลนะคะลงไปคั่วให้มันหอมๆนะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะคั่วเม็ดผักชีกับยี่หร่านะคะทุกคนคั่วไฟอ่อนๆนะคะจนให้เขามีกลิ่นหอมนะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะไปปั่นหรือว่าไปตำเอาก็ได้ค่ะขั้นตอนนี้เราก็จะต้มพริกแห้งนะคะทุกคนแล้วก็จะนำไปปั่นนะคะเพื่อนๆก็กะเอาตามปริมาณความเผ็ดชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะก็กะเอานะคะล้างน้ำแล้วเราก็จะไปปั่นกันจ้าส่วนเม็ดนี้ก็จะเป็นถั่วเทียนหรือแคนเดิลนัทนะคะทุกคนปั่นรวมกับพริกเลยจ้าจากนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องแกงกันนะคะทุกคนเครื่องแกงของเราก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะคะก็กะปริมาณเอานะคะทุกคนตะไคร้ขิงข่ามิ้นจ้าหั่นซอยนะคะแล้วเราก็จะไปปั่นรวมกันจ้านี่ได้แบบนี้แล้วเราก็จะไปเตรียมปั่นกันนะคะทุกคนใส่น้ำลงไปด้วยนะคะนี่ค่ะเราก็จะปั่นจนหมดเลยนะคะพอดีเครื่องปั่นของรูมันเล็กก็ต้องปั่น2 ครั้งนะคะจากนั้นเราก็เอามาหมักกับเนื้อเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะเอามาหมักรวมกันเลยนะคะขั้นตอนหมักนะคะเพื่อนๆสามารถใส่กะทิลงไปผสมด้วยก็ได้นะคะเพื่อเพิ่มความนุ่มของเนื้อนะคะก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะหนูก็ไม่ได้ใส่ลงไปนะคะจากนั้นก็จะเป็นเมล็ดผักชีกับยี่หร่านะคะพอหมักได้ที่แบบนี้นะคะเราก็จะไปใส่ตู้เย็นไว้ค้างคืนเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะเครื่องเราก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมทำกันเลยจ้าใส่น้ำมันลงไปตามด้วยอบเชยก้านปูแล้วก็โป๊ยกั๊กนะคะทุกคนนี่ค่ะเอาไปเจียวจนหอมเลยนะคะจากนั้นใส่เนื้อที่เราหมักลงไปจ้าตามด้วยพริกจ้าจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะทุกคนจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะคะนี่ค่ะพอได้แบบนี้นะคะทุกคนเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปจ้าตามด้วยอาซัมนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวขูดนะคะทุกคนขูดแล้วเขาก็จะนำไปคั่วค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบนี้ก็สามารถซื้อมะพร้าวขูดนะคะแล้วก็ไปคั่วแล้วมาใส่ได้จ้าตามด้วยเกลือ2 ช้อนชานะคะทุกคนแล้วก็พริกไทยดำจ้าจากนั้นเราก็จะคนแล้วก็จะปิดฝาไว้สักพักนะคะทุกคนขั้นตอนนี้เราก็จะใส่กะทิลงไปนะจ๊ะทุกคนพอได้แบบนี้นะคะเราก็จะปิดฝาไว้นะคะให้เนื้อเขานุ่มเลยนะคะทุกคน
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะโรยด้วยใบขมิ้นหั่นซอยจ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะบีบรันดังของเรานะคะทุกคนก็เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะคะจะขาดไม่ได้เลยนะคะช่วงฮารีระยาต้องมีเมนูนี้นะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปทำตามกันดูนะคะคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวไปทานก่อนจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย